สดุดีบทที่103คำขอบคุณพระเจ้าเพราะคุณความดีของพระองค์ของดาวิดจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวและทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวและอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ผู้ทรงอภัยความชั่วทั้งสิ้นของเจ้าผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของเจ้าผู้ทรงไถ่ชีวิตของเจ้ามาจากหลุมมรณะผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้เจ้าผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้าวัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรีพระยาเวทรงกระทำการชอบธรรมและการยุติธรรมแก่ทุกคนที่ถูกบีบบังคับพระองค์ทรงสำแดงพระมัลลคาของพระองค์แก่โมเสสกิจการของพระองค์แก่คนอิสราเอลพระยาเวทรงพระกรุณาและมีพระคุณกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคงพระองค์จะไม่ทรงตำหนิเสมอหรือทรงเก็บความกริ้วไว้เป็นนิดพระองค์มิได้ทรงทำแก่เราตามบาปของเราและมิได้ทรงตอบสนองเราตามความชั่วของเราเพราะฟ้าสูงเหนือแผ่นดินเท่าใดความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้นตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใดพระองค์ทรงปลดการละเมิดไปไกลจากเราเท่านั้นบิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระยาเวทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้นเพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงร่างของเราพระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลีส่วนมนุษย์นั้นวันเวลาของเขาเหมือนหญ้าเขาเจริญขึ้นเหมือนดอกไม้ในทุ่งนาเมื่อลมพัดผ่านมันก็หายไปและสถานที่ของมันไม่รู้จักมันอีกแต่ความรักมั่นคงของพระยาเวนั้นดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ต่อหลานเหลนต่อผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์และต่อผู้ที่ระลึกถึงข้อบังคับของพระองค์เพื่อจะทำตามพระยาเวทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์ไว้ในฟ้าสวรรค์และราชอาณาจักรของพระองค์ครอบครองทุกสิ่งอยู่ท่านทั้งหลายผู้เป็นทูตสวรรค์ของพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระยาเวท่านผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทำตามพระวจนะของพระองค์ผู้เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์กองทัพทั้งสิ้นของพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระยาเวคือบรรดาผู้รับใช้ที่ทำตามพระทัยพระองค์พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์เอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวในทุกสถานที่ที่พระองค์ทรงครอบครองอยู่จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเว